คุณตำรวจครับนี่ต้องเป็นความเข้าใจผิดแน่เข้าใจผิดหรือผมถามคุณทำไมคุณถึงขับรถเร็วขนาดนั้น ถ้าคุณไม่มีอะไรต้องปิดบังทำไมคุณถึงพยายามหลบผม ๆผมไม่ได้หลีกเลี่ยงคุณจริงๆดูสิผมกำลังเอาอาหารไปส่งให้ภรรยาของผมอย่ามาเลยลูกไม้มานี่เปิดไฟกับผมนะเครื่องยนต์ทหารนี่มันเขากำลังซึมถนนเชียนเสือไทยเขากำลังซึมไม่ อย่าขยับตอนนี้เราสงสัยว่าคุณดัดแปลงยานพาหนะอย่างผิดกฎหมาย ตำรวจพิเศษหลีเซิ่งหนานเจ้าหน้าที่ตำรวจพิเศษนี่คือคนที่เอาเครื่องยนต์ทางทหารมาใส่ในรถยนต์ส่วนตัวดังนั้นคุณจึงดัดแปลงเครื่องยนต์ทหารและติดตั้งมันในรถตู้ของคุณเองถ้าผมบอกว่านี่ถูกกฎหมายคุณจะเชื่อผมไหมสิ่งที่คุณจะพูดให้รอจนกว่าคุณจะไปถึงสำนักงานตรวจสอบทั่วไปห้องสอบสวน ชื่อเจียงเฉินรถคันนี้มาจากไหนภรรยาผมให้มาตอนที่ภรรยาของคุณให้รถคันนี้แก่คุณเครื่องยนต์ได้ถูกดัดแปลงหรือไม่ไม่ผมดัดแปลงมันเองในภายหลังทำไมคุณถึงดัดแปลงมันของเดิมมันช้าเกินไปผมดัดแปลงให้มันเร็วขึ้นมีปัญหาอะไรกับเรื่องนั้นหรือเจียงเฉินเครื่องยนต์ในรถของคุณน่ะผมได้ส่งคนไปตรวจสอบแล้วมันเป็นของรุ่นทางทหารล่าสุดคุณรู้ไหมว่าสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรนี่หมายความว่าสิ่งที่ผมทำขึ้นมาถูกรัฐจัดเข้าบัญชีเพื่อใช้ในทางการทหารจริงจังหน่อยที่นี่ไม่ใช่ที่ให้คุณมาล้อเล่นผมไม่ได้ล้อเล่นนะดูเหมือนว่าคุณยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าอาชญากรรมที่คุณก่อขึ้นนั้นร้ายแรงเพียงใดเจียงเฉินผมกำลังบอกคุณว่าผมรับประกันได้เลยว่าชีวิตที่เหลือของคุณจะต้องอยู่ในคุกคุณตำรวจหญิงผมรับประกันได้ด้วยว่าภายใน3 นาทีคุณจะมาส่งผมออกไปเองเลยคุณคงเป็นนักวิชาการใช่ไหมครับนักวิชาการหรือนักวิชาการระดับชาติผมเห็นข่าวและรายงานเกี่ยวกับคุณบ่อยๆผมไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอคุณที่นี่ในวันนี้ผมไม่คิดมาว่าเครื่องยนต์ทางทหารดูล่าสุดที่ผมรับผิดชอบไปปรากฏอยู่ในภาคพลเรือนผมเลยมาดูให้เห็นกับตามันอยู่ที่นี่บอกมาเร็วๆเจ้าของรถคันนี้อยู่ที่ไหนท่านนักวิชาการรีโพอร์ตบังใจผู้กระทำความผิดเราได้ควบคุมตัวเขาไว้เรียบร้อยแล้วผมเชื่อว่าในไม่ช้าการสอบสวนจะให้ผลลัพธ์สอบสวนอะไรพาผมไปที่นั่นเดี๋ยวนี้คุณกำลังบอกว่าผมจะต้องถูกพาตัวออกไปเองอย่างนั้นหรือครับเจียงเฉินผมแนะนำให้คุณอย่าเสียเวลาอยู่ที่นี่ลืมเรื่อง3 นาทีไปได้เลยต่อให้ผมให้เวลาคุณทั้งวันคุณก็ไม่ควรแม้แต่จะคิดถึงเรื่องการเดินออกไปจากที่นี่คุณได้ก่ออาชญากรรมร้ายแรงผมบอกแล้วว่านี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดไม่จำเป็นต้องทำเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ใช่ไหมแล้วคุณจะอธิบายเรื่องอุปกรณ์ทางทหารในรถของคุณได้อย่างไรเดี๋ยวก่อนขอผมย้ำอีกครั้งไม่ใช่ว่าผมแอบใช้อุปกรณ์ทางทหารแต่เป็นอุปกรณ์ที่ผมสร้างขึ้นมาถูกคัดเลือกและมันกลายเป็นอุปกรณ์ทางทหารไร้สาระตอนนี้ครบ3 นาทีแล้วคุณมีอะไรจะพูดอีกไหมพ่อคะทำไมพ่อถึงมาอยู่ที่นี่ปล่อยตัวเขาเดี๋ยวนี้อะไรนะเขาก่ออาชญากรรมร้ายแรงผมบอกว่าให้ปล่อยตัวเขาคุณไม่เข้าใจหรือไงคุณเจงคันดีเป็นเสาหลักของชาติรถของเขาได้รับการอนุมัติจากแผนกพิเศษเสาหลักเหรอเขาเนี่ยนะนี่มันไร้สาระสิ้นดีพวกคุณดูกันบ้างไหมอย่าว่าแต่เพียงแค่เครื่องยนต์รถยนต์แม้แต่เครื่องบินขับไล่ยุคที่6ของประเทศเราก็ถูกพัฒนาโดยคุณเชงทั้งหมดอะไรนะอะไรกันกุญแจคุณเจียน
พวกคุณออกไปได้แล้ว ผมแค่ล้อเล่น ที่จริงแล้วคุณไม่จำเป็นต้องมาส่งผมถึงข้างนอกจริงๆหรอก คุณ คุณเจียน ผมได้ส่งคนไปแล้ว ไปยังสำนักงานทะเบียนรถเพื่อนำรถกลับมาโปรดรอสักครู่คุณเจียนพูดตามตรงกับท่านเกี่ยวกับการวิจัยทางวิชาการ ผมมีคำถามมากมายที่ผมต้องขอปรึกษาท่านครับคุณเจียนสำนักเธอควรมาด้วยนะคุณเจียนท่านไม่ลงมาที่บ้านอันทำต้อยของผมเพื่อทิพชาสักถ้วยหรือ ดี ห้องนั่งเล่นของเจียงเฉย เจียงเซินออกมาได้อย่างไร เร็วขนาดนี้ เป็นไปได้ไหมว่า พวกเราเข้าใจเขาผิดไปจริงๆ คนที่อยู่ข้างเขาทำไมดูคุ้นหน้าจัง แต่มันอยู่ไกลเกินไป ฉันมองไม่ชัด ฉันรู้ว่าสามีของฉัน ต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ คุณซู คุณไม่ได้ ยืนยันว่าสามีของฉันจะไม่มีทางรอดพ้นไปได้หรือ ดูเหมือนว่าเราจะเดิมพันกันด้วยซ้ำ ถือว่าครั้งนี้เขาโชคดีไป แต่อย่าได้ลำพองใจนะ ผมไม่เชื่อว่าเจียงเฉินเป็นคนบริสุทธิ์ ผมแนะนำให้เราแยกกันค้นหา ในห้องนี้ ต้องมีบางอย่างถูกซ่อนอยู่ สิ่งผิดกฎหมาย พระเจ้าช่วย ของพวกนี้คืออะไรกันเนี่ย มาดูเร็วเข้า ประ The ตูหมู่ film บ้าน was translated and narrated by M Media. สวัสดีค่ะท่านประธานฉันมาถึงแล้วค่ะตกลงฉันจะเข้าไปทำเงินเดี๋ยวนี้ค่ะตกลงได้ค่ะ ของพวกนี้คืออะไรกันทั้งหมด มาดูเร็วเข้า กุญแจรถเยอะมาก แม้แต่ลุงยามที่เฝ้าโกดังนี้ ก็อาจจะไม่มี กุญแจเยอะขนาดนี้ใช่ไหม แลนด์โรเวอร์โรลอยมาเซราติเมอร์เซเดสเบนจีคลาดพวกมันคือกุญแจรถหรูทั้งหมด ไม่มีอันไหนธรรมดาเลย เป็นไปไม่ได้ เขาขับรถตู้เก่าๆ เป็นคนเล่ร่อนว่างงาน เขาจะมีรถหรูมากมายขนาดนี้ได้อย่างไร คุณนายเสินคุณทราบเรื่องนี้หรือไม่ เป็นไปได้ไหมว่าสามีของคุณเจียงเสินได้เก็บรถหรูไว้เต็มลงจอดรถส่วนตัวด้วยรถหรู นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว มันไม่ใช่อย่างนั้น คุณเข้าใจผิดแล้ว กุญแจรถเหล่านี้เป็นโมเดลทั้งหมด โมเดลเหรอ ใช่ สามีของฉันเจียงเฉิน ชอบสะสมกุญแจรถโมเดล ทุกๆ 2-3 วันเขาจะออกไป ซื้อกลับมา ลิ้นชักที่บ้าน เกือบจะเต็มแล้ว ถ้าอย่างนั้นโมเดลพวกนี้ มันถูกทำขึ้นมาได้สมจริงเกินไปไหมเนี่ย อย่างแน่นอน ราคา8 หยวนต่ออันทางออนไลน์ แน่นอนว่ามันดูสมจริง ความจนไม่ใช่เรื่องน่าอาย สิ่งที่น่าอายคือ การที่จนแต่ยังต้องสนอง ความโอ้อวดที่น่าสมเพชของตัวเอง สะสมกุญแจรถโมเดล ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาคิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ ถ้าคุณถามฉันนะ คุณนายเสินแต่งงานผิด คนคือ เรื่องคอขาดบาดตายตลอดชีวิต ไม่เหมือนสามีของฉันที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน ตั้งแต่อายุยังน้อย เขาก็ได้รับความโปรดปรานอย่างสูงจากประธานของบริษัทใหญ่ ฉันแค่ชอบสามีของฉัน ขับรถมินิแวนพาฉันไปซื้อของชำ มีปัญหาอะไรกับเรื่องนั้นหรือ อย่างนั้นเหรอ น่าเสียดายจริงๆ ที่ครอบครัวของคุณไม่สามารถซื้อรถจริงได้ และทำได้แค่ซื้อกุญแจรถโมเดลเพื่อสนองตาของคุณ ไม่เหมือนครอบครัวของเราจอด รถเมอร์เซเดสเบนซ์ของจริงไว้2 คัน คุณ ทำไมประตูนี้ถึงไม่ล็อกน่าคุณมาทำอะไรที่นี่ คุณสามี นั่นไม่ควรจะเป็นคำถามของผมที่คุณต้องตอบเหรอ คุณมาทำอะไรที่นี่ คุณสามีคุณไม่ได้อยู่ที่บริษัท ยุ่งกับงานเหรอคะ บริษัทของเรามีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับบัญชีท่านประธานขอให้ฉันมาที่นี่เพื่อมารับเงินสดคุณและพวกเขาก็ด้วย พวกเขาเป็นเพื่อนของท่านประธานหรือเปล่า ท่านประธาน ท่านประธานอะไรคะ เดี๋ยวนะ เจียงเฉินเป็น ท่านประธานบริษัทของคุณเหรอ อะไรนะ คุณนายซู ผู้บังคับบัญชาโดยตรงของสามีคุณ คือสามีของคุณนายเซิน เจียงเฉิน เป็นไปไม่ได้ เขาเป็นยาจกฉันไม่เชื่อหรอก ฉันเกรงว่านี่คือความลับของเจียงเฉินที่ใหญ่ที่สุด ที่จริงแล้วเจียงเฉินไม่ใช่เลย คนว่างงานที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนพเนจร ตัวตนที่แท้จริงของเขา แท้จริงแล้วคือมหาเศรษฐีพันล้าน พวกคุณเป็นใครกันบ้างท่านมารับเงินสดโปรดอย่าเข้ามาแทรกแซง เงินสดเหรอ จะมีเงินสดมากมายขนาดนั้นได้ยังไง มันอยู่ที่นี่เองท้ายรถทุกคันเหล่านี้
มีเงินสดอยู่หลายกระสอบท่านประธานบอกให้ฉันหยิบไปแค่กระสอบเดียวแล้วออกไปเพียงแต่ว่าโรงจอดรถอยู่ไกลเกินไปฉันจึงต้องขับรถมาที่นี่ ใช้กระสอบใส่เงินเหรอแถมยังหลายกระสอบด้วย ใช่รถทุกคัน มีเงินสดหลายกระสอบ พูดอีกอย่างก็คือ กุญแจรถพวกนี้ มันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด คุณไม่แปลกใจเหรอเขาเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหน มันอธิบายไม่ได้จริงๆ เขาเป็นผู้ชายที่อยู่แต่บ้าน เป็นคนธรรมดาที่ทำไร่ทำนา เขาไม่มีภูมิหลัง และไม่มีงานทำเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะมีทรัพย์สมบัติมหาศาลเช่นนี้ คุณนายเซิน คุณทราบเรื่องนี้หรือไม่ ฉันไม่รู้ แต่ต้องมีความเข้าใจผิดที่นี่สามีของฉันเจียงเฉินทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านมาโดยตลอดปกติเขาแทบจะไม่ออกจากบ้านเลยเขาจะเปิดบริษัทได้อย่างไร จริงเฉิน เจียงเซินอะไร ประธานบริษัทของคุณ ชื่อเจียงเซินไม่ใช่เหรอ คุณหมายถึงท่านประธานของเราแซ่อะไรฉันจะไปรู้ได้อย่างไรสถานะของท่านสูงเกินไปบริษัทของเราเป็นเทียนหนึ่งในกิจการภายใต้การดูแลของท่านฉันไม่เคยมีคุณสมบัติที่จะได้พบท่าน นี่ไม่ใช่ม่านของประธานคุณเหรอ เป็นไปได้อย่างไรท่านประธานของเราผู้ที่ส่งเกินเอื้อมถึงท่านจะมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่สุดโทรมนี้ได้อย่างไรสภาพแวดล้อมมีเพียงอันเดียวอย่าว่าแต่อาศัยอยู่เลยแค่เห็นก็รู้สึกทุนใส่แล้วพวกคุณใช้สมองคิดให้ดีนี่ต้องเป็นญาติห่างๆที่ยากจนมาช่วยดูแลกุญแจรถให้ท่านเอาละท่านจะไปแล้ว ขับช้าหน่อยที่รัก เราเกือบจะทำเรื่องน่าอับอายแล้ว คนแท้เจียงคนนั้น กลายเป็นว่าเขาเป็นแค่ยาม คุณนายเซิน คุณรู้หรือไม่ว่าเจียงเฉินสามีของคุณ มีญาติร่ำรวยที่ห่างไกลเช่นนี้ ฉันไม่รู้เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กับฉัน อย่างไรก็ตามการเป็นคนขับรถให้ คนรวย เขากลัวเสียหน้าหากยอมรับ อย่างไรก็ตามเมื่อครู่นี้ ฉันได้ค้นพบสิ่งใหม่ มันคืออะไร ขณะที่ค้นหาเมื่อครู่นี้ ฉันพบโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง มันเป็นของเจียงเฉินสามีของคุณ โทรศัพท์มือถือเครื่องที่2ที่ซ่อนไว้ โทรศัพท์ของเจียงเฉิน มันซ่อนความลับอะไรไว้ คุณนายเฉินคุณรู้หรือไม่ เกี่ยวกับเจียงเฉินสามีของคุณ โทรศัพท์เครื่องที่2 ฉันรู้แล้ว เจียงเฉินคนนี้มีปัญหาแน่นอน ผู้ชายที่แต่งงานแล้ว ซ่อนโทรศัพท์เครื่องที่2จากภรรยาของเขา นี่หมายความว่าอะไร ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายใช่ไหม มันถูกล็อกและไม่สามารถเปิดได้ เห็นไหม ต้องมีเรื่องน่าสงสัยเกิดขึ้นแน่ๆ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ที่ต้องเก็บเป็นความลับขนาดนี้ มันจะยากที่จะเปิดโทรศัพท์เครื่องนี้ในทันที อย่างไรก็ตามแล้วสามารถบังคับถอดรหัสได้ แต่ในกรณีนั้น ข้อมูลข้างใน จะสูญหายไปทั้งหมด ฉันอาจจะรู้รหัสผ่าน คุณรู้รหัสผ่านไหม ฉันไม่รู้ว่าทำไม มันเป็นแค่ความรู้สึก ถ้าอย่างนั้นคุณลองดู มันปลดล็อกได้จริง สามีของฉันรักฉันอย่างแท้จริง ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ เขาไม่เคยเปลี่ยนรหัสผ่าน เขายังคงตั้งมันเป็นวันเกิดของฉัน ๆ ดูเหมือนว่า สามีของคุณรักคุณจริงๆ ส่งมาให้ฉันดูหน่อย ทำไมวีแชทนี้ถึงว่างเปล่าโดยสิ้นเชิง ไม่มีประวัติการแชทแม้แต่รายการเดียว ฉันประเมินความระมัดระวังของเขาต่ำไป อย่างไรก็ตามยิ่งเป็นเช่นนี้ ยิ่งพิสูจน์ว่าเขามีบางอย่างที่ต้องซ่อนเลน ไม่ใช่แค่วีแชทเท่านั้น แอปพลิเคชันอื่นๆ ก็ไม่พบอะไรเลย แทบจะไม่มีแอปพลิเคชันไวโดดติดตั้งอยู่เลย คุณสังเกตไหม ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ดูใหม่มาก เห็นได้ชัดว่ามันไม่ค่อยได้ถูกใช้งาน ดูเหมือนว่ามันถูกใช้เป็นพิเศษสำหรับบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะ ดูสิ มีวิดีโออยู่ที่นี่ มันคงไม่ใช่คลิปวิดีโอออกเด็ดใช่ไหม รีบเปิดดูเร็วเข้า ถ้าผมตาย ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับผม โปรดอย่าบอกภรรยาของผมเซินชื่อสี่ผมไม่ต้องการให้สิ่งที่ผมทำเรื่องเหล่านั้นเป็นที่รับรู้ของเธอจำไว้
สิ่งของเหล่านั้นในห้องนอนของเราต้องแน่ใจว่าถูกนำออกไปทั้งหมดอย่างสมบูรณ์อย่าให้เธอรู้เข้าท้ายที่สุดแล้วผมไม่ใช่สามีที่มีคุณสมบัติครบถ้วนถ้าผมตายโปรดบอกเธอแทนผมด้วยว่าผมขอโทษสามี วิดีโอของเขานี่หมายความว่าอย่างไร เขาทำทิ้งไว้ให้ใคร เรายังต้องคิดเรื่องนี้อีกเหรอ เขาน่าจะทำเรื่องน่าอับอาย เขามีความรู้สึกผิดอย่างแน่นอน คนปกติจะบันทึก วิดีโอแบบนี้ได้อย่างไร ไม่ เขาไม่น่าจะทำสามีของฉันไม่ใช่คนแบบนั้น เขาไม่มีทางทำสิ่งใดที่จะทรยศฉัน ไม่ มันมาถึงจุดนี้แล้ว คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ คุณนายเซินสามีของคุณปิดบางอย่างจากคุณอย่างแน่นอน 100%ไม่มีข้อผิดพลาดไว้โดดอย่างแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ นั่นก็ยังไม่ได้หมายความว่าเขา คนนี้มีปัญหา แต่คุณเพิ่งจะ สังเกตเห็น ว่าเขาพูดถึงผนังห้องนอน ดูเหมือนจะมีบางอย่างใช่ไหม บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นความลับที่สุด สิ่งที่เป็นความลับ เจียงเฉินมี ความลับที่น่าละอายหรือ ท่านผู้ชมที่เคารพต่อไปนี้โปรดติดตาม ทีมงานรายการของเราเพื่อเปิดเผยโฉมหน้าแท้จริง ของสามีคุณเซิน คุณเซิน คุณกล้าที่จะให้พวกเรา เข้าไปค้นห้องนอนหรือไม่ ห้องนอนของเจียงเฉิน คุณต้องการตรวจสอบห้องนอนของฉันและสามีหรือ คุณทำได้ แต่ถ้าการค้นหาไม่พบอะไรเลยละแล้วจะทำอย่างไร คุณมั่นใจได้อย่างไร ฉันแค่ไว้ใจสามีของฉัน อย่างนั้นหรือความลับที่เพิ่งถูกเปิดเผยความลับเหล่านั้น ทางโทรศัพท์ล้วนเป็นข้อเท็จจริงที่ชัดเจน ที่วางอยู่ตรงหน้าคุณ คุณไม่มีความสงสัยเลยแม้แต่น้อยหรือ ฉัน สรุปคือฉันเชื่อว่า สามีของฉันจะไม่มีทางทำสิ่งใดที่จะทรยศฉัน โลกดูลันเสียที่ ความจริงจะเป็นอย่างไรก็ตาม ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะตัดสินใจได้ ถ้าคุณเชื่อเขามากขนาดนั้นจริงๆ คุณก็คงไม่ขัดขวางพวกเรา ความลับอะไรที่ซ่อนอยู่จริงๆ มันจะถูกเปิดเผยทันที ขอโทษนะครับ คุณเสิร์นตอนนี้ผมกำลังจะ ต่อหน้าห้องถ่ายทอดสดทั่วประเทศ และผู้ชมหลายล้านคน ร่วมกันเป็นพยานในขณะที่สามีของคุณกำลังจะ ถูกกำจัดโดยทีมงานรายการ สถานที่ที่กล่าวถึงในวิดีโอ คือผนังนี้ใช่ไหม คุณเซิน คุณเตรียมใจไว้แล้วหรือยัง เปิดมันออก ช่วยผมหน่อย ยืนอยู่เฉยย่อๆทำไม สิ่งเหล่านี้คืออะไรกันทั้งหมด ใบรับรองวิศวกรระดับชาติ ผู้เชี่ยวชาญด้านฟิสิกส์ระดับชาติ The film was เหรียญเกียรติยศ translated and narrated by เยาวชน M ดีเด่น Media. 10 คน ทั้งหมดนี้เป็นระดับชาติ เหรียญและใบรับรองเกียรติยศ อะไรนะ ใบรับรองเกียรติยศ เป็นไปไม่ได้ เจียงเซินพูดเองในวิดีโอ ว่าผนังนี้ต้องถูกเคลียร์ออกไป ถ้าอย่างนั้นมันต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดีงามบางอย่าง มันจะเป็นใบรับรองเกียรติยศได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมว่า เขาขโมยสิ่งเหล่านี้มาทั้งหมด ผมเกรงว่าจะไม่ใช่ สิ่งที่บันทึกไว้บนนี้ เป็นชื่อของเจียงเซินจริงๆ ดังนั้นเราจึงสามารถตัดความเป็นไปได้ ที่เขาจะได้รับสิ่งเหล่านี้มา ด้วยวิธีการที่ไม่เหมาะสมได้โดยสิ้นเชิง ผมรู้แล้ว จริงๆ แล้วเราคิดมากเกินไป สิ่งเหล่านี้เป็นของปลอมอย่างชัดเจน เอกสารปลอมแปลง เอกสารปลอมแปลง บางทีคุณอาจจะไม่รู้ว่าใบรับรองระดับชาติ หมายถึงอะไร แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้น ที่มีชื่อเสียงทางโทรทัศน์ก็ทำได้เพียง เชี่ยวชาญในสาขาเดียวตลอดชีวิตของพวกเขา แต่เขากลับเป็นพ่อบ้านที่ปฏิบัติต่อใบรับรองระดับชาติเหมือนอะไร รางวัลที่ผมได้รับตอนสมัยเรียนยังไม่มากเท่านี้เลย ถ้าอย่างนั้นผมก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงต้องซ่อนสิ่งเหล่านี้ไว้ เพียงแค่การปลอมแปลงจำนวนมาก ของใบรับรองระดับชาติเพียงอย่างเดียว ก็เพียงพอแล้วที่เขาจะถูกประหารชีวิต เป็น100 ครั้ง คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระ เจียงเฉินไม่มีทางปลอมแปลงสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นคุณหมายความว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของจริงทั้งหมดหรือ ทำไมเขาถึงต้องปลอมแปลงใบรับรองปลอมๆมากมายขนาดนี้ นี่ จะไม่มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นใช่ไหม ผมเข้าใจว่าไม่เพียงแต่คุณเสริญเท่านั้น แต่ผู้ชมในการถ่ายทอดสดก็ด้วย อาจจะสงสัยเพียงชั่วครู่
ในความถูกต้องของใบรับรองเหล่านี้ พิธีกรผมมีวิธี ในการตรวจสอบความถูกต้องของสิ่งเหล่านี้ วิธีอะไร ผมแค่ต้องโทรศัพท์เพียงครั้งเดียว เพื่อค้นหาข้อมูลทั้งหมด เกี่ยวกับสามีของคุณเซินเจียงเฉิน ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเขา คุณต้องการตรวจสอบ ข้อมูลของสามีฉันหรือ นั่นไม่เหมาะสมหรือเปล่า ครั้งข้อมูลพลเมืองของประเทศ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเข้าถึงได้ ไม่คุณเข้าใจผิดแล้ว ครั้งข้อมูลทางการ ครอบครัวของเราสามารถเข้าถึงได้อย่างแน่นอน แต่การทำเช่นนั้นจะเป็นการผิดกฎหมาย ดังนั้นผมจึงหมายถึง ฐานข้อมูลในต่างประเทศ เข้าใจแล้ว ทุกคนอาจจะยังไม่ทราบ ว่าสามีของคุณเซาเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ และมีเครือข่ายที่กว้างขวางในต่างประเทศ ดังนั้นหากเธอลงมือทำเธอจะสามารถหาข้อมูลนั้นได้อย่างแน่นอน แม้ว่าเราจะไม่สามารถรับประกัน ความแม่นยำสมบูรณ์ได้ อย่างไรก็ตาม เราก็สามารถแยกแยะได้ บางสิ่งบางอย่าง ฉันจะโทรหา สามีของฉันเดี๋ยวนี้ ผมมีหลังครอบครัวของสาวผมคนนี้นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างแน่นอน ฉันพูดเสร็จแล้ว ข้อมูลเกี่ยวกับเขาจะพร้อมในไม่ช้า และถูกส่งมาที่โทรศัพท์ของฉัน มันถูกส่งมาแล้ว เจียงเฉินเชื้อชาติฮั่นพลเมืองจีนไม่มีภูมิหลังพิเศษ พลเมืองธรรมดา คำตอบนั้นชัดเจน คนที่ไม่มีแม้แต่ข้อมูลในต่างประเทศมากนัก ถูกบันทึกไว้เกี่ยวกับพวกเขา คนธรรมดาคนหนึ่ง เขาจะมีของมากมายขนาดนั้นได้อย่างไร ของล้ำค่าที่บ้าน ดังนั้น หากนี่ไม่ใช่ทรัพย์สินที่ได้มาโดยมิชอบแล้วมันคืออะไร หากไม่ใช่เอกสารปลอมแปลง แล้วมันคืออะไร คุณเฉาผู้ดำเนินรายการ ฉันขอร้องอย่าจับกุมเขาเลย เขาแค่สับสนไปชั่วขณะ ตอนนี้คุณรู้สึกกลัวแล้วใช่ไหม สายเกินไปแล้ว คุณแค่รอให้รายการออกอากาศ แล้วค่อยรับหมาย ผมได้ตรวจสอบรถทุกคันแล้วสิทธิ์บัตรที่คุณเชงถือครองอยู่ชัดเจนว่ามีมูลค่าที่เท่าความมั่งคั่งของประเทศ แต่ท่านปรับใจชีวิต ที่ยากจนถึงที่นี้ มันทำให้คนอย่างพวกเรารู้สึกละอายในความได้กว่า อาหลิวคุณว่าใครจน ผมหวังว่ามันจะเป็นชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือย พร้อมการร้องรำทำเพลงทุกค่ำคืน หยาบคาย เกี่ยวกับข้อตกลงการรักษาความลับ ดูเหมือนว่าจะหมดอายุลงในวันพรุ่งนี้ เมื่อคืนนี้ผ่านพ้นไปชื่อของคุณเจียน จะแพร่หลายไปทั่วทั้งประเทศอย่างแน่นอน การมีส่วนร่วมอันยิ่งใหญ่ของท่านต่อประเทศของเรา จะเป็นที่รับรู้ของทุกคน และจะไม่มีใครไม่รู้ พ่อครับ เขาทำคุณประโยชน์อะไร ให้แก่ประเทศชาติกันแน่ เพื่อปกป้องเขาประเทศชาติ ไม่ลังเลที่จะลงนาม ในข้อตกลงการรักษาความลับ รอจนถึงพรุ่งนี้แล้วตรวจสอบเท่าท่านก็จะทราบเองโดยธรรมชาติจริงจนจริงๆแล้วผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามท่านมานานแล้ว อาหลิว อย่ามาเล่นมุกแบบนั้นกับผม ตราบใดที่คุณไม่แนะนำลูกสาวของคุณให้มาแต่งงานกับผมก็พอ ผมเป็นคนมีภรรยาแล้ว คุณเจียมพูดเล่นแล้ว ผมหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น สิ่งที่ผมสงสัยคือ สิ่งเหล่านั้นที่ท่านพัฒนาขึ้นความสำเร็จที่ล้ำสมัยเหล่านั้น บริษัทต่างชาติรายใหญ่หลายแห่งเสนอราคาที่ยากจะปฏิเสธทำไมท่านถึงเลือกที่จะไม่ขาย แต่กลับเลือกที่จะบริจาคให้กับประเทศโดยไม่คิดมูลค่า พ่อของผมเสียชีวิตในการต่อสู้ที่แนวหน้า แม่ของผมถูกยิง3 ครั้ง อาการบาดเจ็บที่กระดูกขาของเธอทำให้พิการตลอดชีวิต เมื่อ50 ปีที่แล้ว ปู่ของผม เพื่อปกป้องเมืองนี้ถูกแขวนคออยู่บนกำแพงเมืองเป็นเวลา3 วัน 3 คืน สละชีพเพื่อชาติ เมื่อ12 ปีที่แล้ว พี่ชายคนโตของผมออกเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ชายแดน สละชีพเพื่อชาติ เมื่อ8 ปีที่แล้ว พี่ชายคนที่2ของผมแทรกซึมเข้าไปในประเทศศัตรู และถูกจับได้ขณะรวบรวมข้อมูลลับใต้ดิน เขาทนทรมานทุกรูปแบบ แต่ไม่ปริปากพูดแม้แต่คำเดียว เขาไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเสื่อมเสีย ถ้าอย่างนั้นคุณเจียงคุณ ผมก็พร้อมแล้วเช่นกัน เรียก ห้องนั่งเล่นของตระกูลหลิวอาหลิวเล่าอยู่ไหน เล่าหมดแล้วครับ ท่าน ผมเพิ่งตรวจสอบ ในแฟ้มประวัติและประวัติส่วนตัวของเขา ไม่มีอะไรพิเศษเลย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น
แน่นอนว่าคุณไม่สามารถหาอะไรจะได้ เพราะแฟ้มข้อมูลของเขาเป็นความลับสุดยอดระดับโซลนี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการคุ้มครองที่รัฐมอบให้เขา นับจากนี้ไป มันจะไม่ยุ่งยากขนาดนั้นแล้ว เพราะว่า พวกเราได้ ยืนหยัดในโลกนี้ได้อย่างสมบูรณ์แล้ว อาหลิวเอาเหล้ามาเรามาดื่มต่อ คุณเจมส์แล้ว คุณควรพาเขากลับบ้านก่อน บอกฉันสิว่าเรากำลังจะไปที่ไหน อะไรนะ เจียงเฉินขึ้นรถ ของผู้หญิงคนหนึ่ง เร็วเข้าตามไปทันที เกิดอะไรขึ้น พิธีกรคะผู้หญิงคนไหน ตามรายงานของทีมงานรายการของเรา ทีมงานรายงานว่า เจียงเฉินขึ้นรถ ของผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่ง แต่เนื่องจากแสงสลัวเกินไปในเวลากลางคืน เราจึงไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ผู้หญิงคนนั้นมีลักษณะอย่างไร เธออาจจะแค่พาสามีของฉันกลับบ้าน ไม่ สิ่งที่เราสามารถยืนยันได้ในขณะนี้คือ ทิศทางที่รถคันนั้นมุ่งหน้าไป ไม่ใช่เส้นทางกลับบ้าน ในที่สุดเขาก็เผยท่าแท้ออกมาแล้วใช่ไหม ที่นี่คือที่ไหน ยังต้องคิดอีกหรือ มันต้องเป็นสถานที่สำหรับชูรักของเขา เขาดูเหมือนเป็นคนซื่อสัตย์มาก ฉันไม่คาดคิดว่าเขาจะเข้าไปพัวพันกับอาชญากรรม และการนอกใจ ไม่แปลกใจเลยที่เขาไม่ชอบ ภรรยาของเขาที่บ้าน คุณนายเสิร์นที่จริงแล้วฉัน รู้สึกเห็นใจคุณเล็กน้อยในตอนนี้ บ้านเก่าของเจียงเฉิน พ่อ แม่ ลูกชายของพ่อแม่คิดถึงพ่อแม่ ทำไมสามีของฉันยังไม่ออกมาอีก ในปัจจุบันนี้ ยังไม่มีความคืบหน้าไหม นี่คือคนที่คุณเรียกว่า คนดีที่คุณพูดถึงอยู่เสมอใช่ไหม ฉันได้ยินมาว่า เขาบอกว่าเขากำลังทำงานล่วงเวลาและจะไม่กลับมาในคืนนี้ แต่ในคืนนั้นเอง เขากลับหนีไปที่ลับแห่งหนึ่ง เพื่อพบกับชู้รักของเขา ไม่ เป็นไปไม่ได้ เจียงเฉินคนนี้ดูเหมือนว่ากำลังวางแผนอย่างแท้จริง ที่จะอยู่ข้างนอกตลอดทั้งคืน เอาอย่างนี้ ทีมงานฝ่ายผลิตได้จัดเตรียมโรงแรมไว้ให้ทุกคนแล้ว เราจะกลับไปก่อน หากมีอะไรเกิดขึ้น ให้ติดตามผลทันที ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโรงแรม ฉันไม่ต้องการเลยจอริงลิงที่จะอยู่ในสถานที่แห่งนี้ตลอดทั้งคืน สถานที่ที่แย่มากแห่งนี้ ไม่เหมาะสำหรับผู้คน ศาลบรรพบุรุษของบ้านกับตระกูลเจียงเฉิน พ่อครับแม่ครับ พี่ใหญ่พี่รอง และบรรพบุรุษทุกท่าน ผมจะกลับบ้านก่อน ชื่อสีใกล้จะเลิกงานแล้ว เมื่อผมมีเวลา ผมจะพาเธอมา เยี่ยมพวกท่านแน่นอน เจียงเฉินได้ออกจากที่นี่ไปแล้ว มีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่ออกมาใช่ไหม คุณเสินจือซี ฉันหวังว่าคุณจะสามารถ
เตรียมใจไว้ได้ ชูลักที่ทำร้ายครอบครัวของคุณ น่าจะอาศัยอยู่ ภายในบ้านหลังนี้ ตอนนี้คุณมี2 ทางเลือก1คือการถอนตัวออกจากรายการ และตอนนี้จะจบลงที่นี่ เราเคารพความเป็นส่วนตัวของครอบครัวคุณ หรือสืบสวนอย่างละเอียด คุณเสิร์นจือซี คุณจะยอมแพ้หรือไม่ เมื่อวานฉันไม่ได้นอนทั้งคืน ฉันคิดออกแล้ว ถึงแม้ว่าครอบครัวของฉันจะค่อนข้างยากจน เราต้องใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติและซื่อตรง ฉันเชื่อในสามีของฉันเจียงเฉิน แม่หลังจากเรื่องทั้งหมดนี้ คุณก็ยังไม่ยอมแพ้นำปัญหามาสู่ตัวคุณเอง ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็จะสืบสวนอย่างละเอียด หากภายหลัง เราจับชูลักได้ อย่าลืมดำเนินการปรับเปลี่ยนใบหน้า เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของสาธารณชน นี่มัน เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นศาลบรรพบุรุษ เขาพักอยู่ ในสถานที่แบบนี้ตลอดทั้งคืน เดี๋ยว ดูสิ เจียงรุ่ยจิน เสียชีวิตเมื่ออายุ69 ปีพลีชีพ เจียงเจียนจวิน เสียชีวิตเมื่ออายุ34 ปีพลีชีพ เจียงซิงพลีชีพ เจียงเย่เว่พลีชีพพลีชีพพลีชีพทั้งหมด เป็นไปได้อย่างไร ข้อเท็จจริงอยู่ตรงหน้าเราแล้ว มันผิดไม่ได้อย่างแน่นอน ไม่มีใครล้อเล่นเกี่ยวกับบรรพบุรุษของตนเอง นั่นหมายความว่า โดยพื้นฐานแล้วนี่ไม่ใช่ ที่เรียกกันว่า สถานที่ที่เขาเลี้ยงภรรยาน้อย ผมต้องขออภัยสำหรับการ ตัดสินก่อนหน้านี้ ครอบครัวของเจียงเฉิน เป็นตระกูลของวีรชนผู้ภักดี อะไรนะ เซียวหลิว ห้องประชุมสถานีโทรทัศน์ หัวหน้า ตัวชี้วัดเป็นอย่างไรบ้างเวลานี้ยังเช้าอยู่เลย ห้องไลฟ์สดไม่น่าจะมีคนอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่ครับหัวหน้า ท่านอาจจะคาดไม่ถึง กระแสตอนนี้สูงกว่าเมื่อคืนนี้ ระดับการพูดคุยในหัวข้อนี้ ก็สูงอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตทั้งหมดกำลังขอโทษอย่างบ้าคลั่ง นี่เป็นเรื่องจริงที่ได้รับความนิยมมากดี ท่านสังเกตเห็นไหมว่า มีกลิ่นแอลกอฮอล์ที่นี่ ผมเกรงว่าเราทำให้เรื่องราวซับซ้อนเกินไป เจียงเฉินเมื่อคืนนี้ แท้จริงแล้วแค่เมา และโดยจิตใต้สำนึก ต้องการกลับมาเยี่ยมครอบครัวของเขา แค่นั้นเอง แต่เขาไม่เคยพูดถึง พ่อแม่ของเขาให้ฉันฟังเลย ต่อหน้าภรรยาและลูกกบของเขา ผู้ชายคือเสาหลักของครอบครัว แต่เมื่อเขาเมาอย่างหนัก บางทีเขาก็เป็นเพียงเด็กคนหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงใช้ชีวิตที่ยากลำบากเช่นนี้มาตลอด สวัสดีค่ะสามี ภรรยาครับคุณคงใกล้จะเลิกงานแล้ว บ้านของเจียงเฉิน ผมทำอาหารเช้าเกือบเสร็จแล้ว คุณก็รู้ ถึงแม้ผมจะทำอาหารไม่เก่งนัก แต่การทอดไข่2-3 ฟองก็ยังเป็นเรื่องง่าย เกิดอะไรขึ้นครับภรรยา ไม่มีอะไรค่ะสามี ฉันยังมีบางอย่างที่ยังทำไม่เสร็จ เมื่อฉันทำงานที่นี่เสร็จแล้ว ฉันจะบอกคุณเมื่อฉันกลับไป ยุ่งมากหรือ ข้อตกลงจะหมดอายุในวันนี้ เมื่อชื่อซีกลับมา ผมจะมอบเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ให้เธอแน่นอน ถ้าไม่ใช่เพราะการมาถึงของเรา วีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษตระกูลเจียง อาจจะไม่มีวัน เป็นที่รับรู้ของโลก แล้วไงล่ะ ผมยอมรับ วีรชนเหล่านี้สมควรได้รับความเคารพ แต่เจียงเฉินจำเป็นต้อง เป็นคนดีด้วยหรือ มันค่อนข้างน่าประชด ตระกูลของวีรชนผู้ภักดี เต็มไปด้วยเกียรติยศ แต่ในรุ่นนี้เองกลับปรากฏ ผู้สืบทอดที่ธรรมดาและไร้ความสามารถที่สุด ใครบอกว่าสามีของฉันไร้ความสามารถ ตระกูลเจียงก็คือตระกูลเจียง เจียงเฉินก็คือเจียงเฉิน เขาเป็นคนดีอย่างแน่นอน หน้าตาของตระกูลเจียงทั้งหมด ถูกเขาทำให้เสื่อมเสียโดยสิ้นเชิง เจียงเฉินคนนี้ที่ดูธรรมดา ห้องประชุมสถานีโทรทัศน์ แท้จริงแล้วมีวีรชนผู้ยิ่งใหญ่มากมายในบรรพบุรุษของเขา มีคำกล่าวโบราณว่าความมั่งคั่งไม่คงอยู่เกิน3 ชั่วอายุคนฉันคิดว่ามันมีส่วนที่เป็นความจริงอยู่บ้างทั้งครอบครัวของพวกเขาถือได้ว่าเป็นวีรชนผู้ภักดี
โซลาคงแท้น่าเสียดายที่รูปแรงของพวกเขาไร้ประโยชน์อย่างแท้จริงถ้าอย่างนั้นจะสั่นเงินทริลเลียน100,000เพื่ออุดหนุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเซนตูซีความนิยมของรายการเราไม่เคยมีมาก่อนทำสถิติสูงสุดใหม่ยันต่อเนื่องเธอสมควรได้รับเครดิตอย่างมาก รับทราบครับหัวหน้า ผมจะจัดการทันที แขกรับเชิญในตอนนี้เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องเพียงแต่สถานการณ์ครอบครัวของพวกเขายากจนมากจริงๆเรามาถือว่านี่คือการบรรเทาความยากจน ครับรับทราบ คุณเซินเราเพิ่งได้รับแจ้ง ตอนนี้ชาวเน็ตจำนวนมากต่างก็เกี่ยวกับเรื่องนี้ รู้สึกตกใจอย่างยิ่ง ทีมงานรายการของเราเพื่อ แสดงความเคารพของเรา ได้ตัดสินใจที่จะมอบเงินอุดหนุน100,000 หยวน เพื่อแสดงการสนับสนุนของเรา นี่เป็นเรื่องจริงหรือ แน่นอน ขอบคุณค่ะพิธีกร ขอบคุณทีมงานรายการ ถ้าเราเพิ่มเงิน100,000 หยวนนี้ ก็น่าจะพอแล้ว โมดูลและ horrible การจัดส่งด้วยดวงประกอบด้วย บ้านของเจียงเฉยทำไมมันถึงรั่วอีกแล้ว เมื่อภรรยาของผมกลับมา สิ่งแรกที่ ผมจะทำคือพาเธอไปย้ายเข้าบ้านใหม่ เธอต้องไม่รู้แน่ๆว่าผมแอบซื้ออสังหาริมทรัพย์มากมายให้เธอใช่ไหมแผนกธุรกิจ สวัสดี ฉันอยากดูยูนิตขนาดเล็กกว่านี้ เอาละอพาร์ตเมนต์ของเรา เรามีห้องชุดขนาดเล็กหลายแบบ และคุณสามารถย้ายเข้าอยู่ได้ทันที การตกแต่งโดยรวมค่อนข้างสวยงาม นี่มันแพงเกินไป คุณมีอะไรที่ถูกกว่านี้ไหม ไม่จำเป็นต้องอยู่ในตัวเมือง ชานเมืองก็ได้ ชานเมืองเหรอ juicy ฉันคิดว่าคุณดูคนตาตั้งแต่ไกล เกาต้าผู้อำนวยการแผนกธุรกิจ ฉันไม่คิดเลยว่าจะเป็นคุณจริงๆฉันไม่คาดคิดเลยจริงๆว่าจะได้เจอคุณที่นี่แล้วพวกเขาคือใคร พวกเขา พวกเราเป็นเพื่อนร่วมงานของเธอ จริงเหรอฉันดูไม่ออกเลยจริงๆสุภาพสตรีที่สวยงามเหล่านี้เห็นได้ชัดว่าทุกคนมีพื้นเทครอบครัวที่ร่ำรวยฉันสงสัยว่าเธอจะยอมรับเรื่องนี้ได้อย่างไรการทำงานในโรงพยาบาลเล็กๆผมขอโทษขออภัยด้วยครับขออนุญาตแนะนำตัวเองผมเซเขาผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่นี่คือนามบัตรของผมทุกท่านหากในอนาคตมีเรื่องใดที่ต้องการติดต่อผมได้ตลอดเวลา ผู้จัดการฝ่ายขาย เธอเป็นผู้หญิงจากชนบท เธอจะรู้จักคนแบบนี้ได้อย่างไร ฉันลืมแนะนำทุกคนไปจูซี่กับฉันเป็นเพื่อนร่วมชั้นสมัยมหาวิทยาลัยเราเรียนเอกเดียวกันจูซี่เมื่อก่อนมีชื่อเสียงในแผนกของเราเดรคของเธอดีเยี่ยม ถูกต้องแล้ว ใช่ตอนนั้นทุกคนคิดว่าหลังจากที่จูซี่เรียนจบเธอจะมีศักยภาพไร้ขีดจำกัดแต่หลังจากเรียนจบฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอแต่งงานกับผู้ชายจากชนบทหลังจากนั้นทุกอย่างก็เลือนหายไป คุณเซิน ฉันคิดมาตลอดว่า คุณก็มาจากชนบทเหมือนกัน ฉันไม่คาดคิดเลยว่า คุณแต่งงานกับคนที่ด้อยกว่า จริงๆ แล้วฉันไม่เคยรู้สึกเลยว่า ฉันแต่งงานกับคนที่ด้อยกว่า เจียงเฉินเป็นคนดีมากจริง สรุปแล้วเธอก็ถูกสามีคนนั้นฉุดรั้งและเป็นภาระของเขา ถ้าถามฉันนะ เวลาที่ผู้หญิงเราแต่งงาน เราต้องเปิดตาให้กว้าง ถ้าคุณแต่งงานกับ ผู้ชายที่ไร้ประโยชน์ คุณจะต้องตามเขาไปตลอดชีวิต และต้องทนทุกข์ทรมานไม่ใช่เหรอ จูซี่คุณมาดูบ้านใช่ไหมเอาอย่างนี้ฉันจะดูแลคุณเป็นการส่วนตัวเชิญเลยอสังหาริมทรัพย์ที่เรามีที่นี่ดีเยี่ยมอย่างแท้จริงราคาเริ่มต้นตั้งแต่2 ล้านถึง10 ล้านเรามีทุกอย่างฉันสงสัยว่างบประมาณโดยประมาณของคุณอยู่ที่เท่าไหร่ ๆ ฉันนำเงินมา310,000 แค่นั้นพอไหมคะ เท่าไหร่310,000ไม่แปลกใจเลยที่เธอบอกว่าเธอเก็บมันได้ มันยังมีเศษจำนวนรวมอยู่ด้วย จูซี่310,000นี้ค่อนข้างน้อยไปนายจริงๆฉันต้องขออภัยอย่างยิ่งเราไม่มีอสังหาริมทรัพย์ในช่วงราคานั้น คุณจะไม่มีเลยได้อย่างไร ถ้าไม่มีก็คือไม่มี คุณมีเงิน300,000ยังอยากจะซื้อบ้านอีกเหรอ The คุณคง film กำลัง was ฝันอยู่แน่ translated and แต่เมื่อนานมาแล้ว narrated by M. ฉันได้สืบสวน Media. แล้ว คุณหมายถึงขนาด45 ตารางเมตรยูนิตนั้นใช่ไหมยูนิตนั้นเป็นไปได้จริงๆ
เงินดาวคือ300,000ซึ่งแน่นอนว่าเพียงพอเดี๋ยวไรก็ตามบ้านหลังนั้นมีการตกแต่งที่ค่อนข้างเก่าลูกค้าที่เคยมาดูมาก่อนต่างก็เดินออกไปดูความรังเกียจทำไมคุณไม่ลองพิจารณาดูใหม่ล่ะ ไม่ต้องคิดใหม่ หลังนี้ก็ดีแล้ว ผู้จัดการก็คงไม่รู้ใช่ไหม เธอ อาศัยอยู่ในพื้นที่รอยต่อระหว่างเมืองกับชนบทมาโดยตลอด ไม่ว่าบ้านของคุณจะทรุดโทรมแค่ไหน ที่จะมีเธอ บ้านในชนบททรุดโทรมเหรอ ดูสิคุณมาถึงจุดที่ต้องใช้ชีวิตแบบนี้ได้อย่างไรถ้าตอนนั้นฉันไม่ยอมแพ้ที่จะตามจีบคุณและคุณรู้ฉันชีวิตของคุณคงจะดีกว่าตอนนี้มาใช่ไหม สามีของฉันกับฉันรักกันมาก ถึงแม้ว่าชีวิตจะค่อนข้างยากจน ฉันก็พอใจมาก กรุณาให้เกียรติตัวเองบ้าง เอาล่ะนี่เมื่อคุณตัดสินใจแล้วนั้นเรามาดำเนินการตามขั้นตอนกันเลยคุณนั่นแหละ สวัสดี บ้านห้องชุดขนาดเล็กที่สุดที่คุณสนใจอยู่ในขณะนี้ ราคาบ้านได้เพิ่มขึ้นแล้วสำหรับเงินดาวจำนวนเงินที่ต้องใช้ทั้งหมดคือ 320,000 เงิน310,000ไม่พอเหรอ ฉันต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง ดูสิเป็นเรื่องปกติมากที่ราคาบ้านจะผันผวนดังนั้นตอนนี้ดูเหมือนว่างบประมาณของคุณย้ำค่าไปอีกนิดหน่อยคุณคงไม่สามารถหามาได้แม้แต่10,000ใช่ไหม ไม่ได้หรอกคุณเซิน ครอบครัวของคุณไม่สามารถแม้แต่จะเงินแค่ 10,000 บาท หามาได้เลยเหรอ เงิน 310,000 ที่เธอนำมา น่าจะเป็นทรัพย์สินทั้งหมดของครอบครัว ผู้จัดการเกาคุณช่วยลดราคาลงหน่อยได้ไหม สถานการณ์เกี่ยวกับด้านอื่นๆยังสามารถพิจารณาได้เช่นของขวัญหรือสิ่งของที่คล้ายกันเดี๋ยวไรก็ตามสำหรับราคาบ้านนี้ฉันไม่ The สามารถตัด film สิน was ใจได้ translated ดังนั้น and คุณก็ไม่ควร narrated by M Media. ทำให้ฉันลำบากเกินไปดูสิถ้าคุณหาเงินมาไม่ได้จริงๆทำไมคุณไม่โทรหาสามีของคุณแล้วขอให้เขานำเงินมาให้ล่ะ เจียงเฉิน เขาเหรอ ค่าใช้จ่ายรายเดือนของเขา ผู้หญิงเป็นคนหามา การพึ่งพาเขา แย่กว่าการพึ่งพาสุนัขเสียอีก คุณมีสิทธิ์อะไรมาดูถูกสามีของฉัน อะไรนะ ตอนนี้คนเราพูดความจริงไม่ได้แล้วเหรอ ผู้ชายที่คุณแต่งงานด้วย เขาเป็นแค่คนไร้ประโยชน์และไร้ค่า คุณ เอาอย่างนี้ไหม ท้ายที่สุดแล้วครอบครัวของคุณเซินก็กำลังลำบาก ยังขาดอีกเท่าไหร่ เราจะให้คุณยืมเอง ยังไงซะมันก็ไม่ใช่เงินมากมายอะไร เงินจำนวนน้อยแค่นี้คุณยังต้องยืมเลยเหรอ มันไม่พอด้วยซ้ำสำหรับภรรยาในแวดวงของเรา ที่จะไปร้านอาหารตะวันตกหรูตอสำหรับมือเดียว คุณ ถ้าคุณขาดเงินประมาณ10,000 กว่าบาทนี้จริง ๆ นั้นฉันจะบริจาคให้คุณเลย ถือเป็นการทำบุญให้ทานแก่ขอทาน ไม่จำเป็น ใครบอกว่าสามีของฉันไม่มีเงิน ฉันจะโทรหาเขาเดี๋ยวนี้ และขอให้เขานำเงินมา ขออภัย หมายเลขที่คุณเรียก ถูกระงับบริการแล้ว แม้แต่ค่าโทรศัพท์ก็ยังจ่ายไม่ได้ดูสิคุณแต่งงานกับผู้ชายแบบนั้นมันทำให้พูดไม่ออกจริง ทนทุกข์เพื่อรักษาหน้า คุณไม่รู้เหรอว่า มีคนสืบมานานแล้ว เจียงเฉินสามีของเธอ มีค่าใช้จ่ายรายเดือน เพียงแค่800และเธอก็เป็นคนให้เขา เขาจะมีอะไรมาให้เงินคุณได้ คุณเซิน การกระทำของคุณมีแต่จะทำให้ฉันดูถูกคุณมากยิ่งขึ้น คุณรู้ว่าค่าโทรศัพท์ค้างชำระ คุณก็เลยจงใจทำแบบนี้ เพื่อรักษาหน้าใช่ไหม การแสดงที่แย่มาก ฉันไม่ได้ ปกติแล้วเจียงเฉิน ปลูกผักอยู่บนเนินเขาด้านหลัง และเขาก็เก็บเงินไว้เองบ้าง เขาไม่ใช่คนอย่างที่คุณพูด คนที่ไม่ทำอะไรเลย ๆดูพักเหรอดูสิฉันต้องบอกว่าการที่คุณแต่งงานกับผู้ชายแบบนี้ฉันเชื่อว่าเป็นโศกนาฏกรรม นี่เป็นเรื่องภายในครอบครัวของเรา คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับมัน ส่วนเรื่องการยืมเงิน ครอบครัวของฉันไม่ต้องการ โบนัสของฉันเมื่อเดือนที่แล้ว น่าจะถูกฝากเข้าบัญชีแล้ว ฉันสามารถพึ่งพาตัวเองและหาเลี้ยงชีพได้ ทำไมมันยังไม่มาถึงอีก สวัสดีค่ะหัวหน้า โบนัสของฉันเมื่อเดือนที่แล้ว
นั่นดูสิคุณรู้ไหมว่าโรงพยาบาลเอกชนของเราการดำเนินงานช่วงนี้ยากลำบากฉันจะรายงานเรื่องของคุณรออีกหน่อย หัวหน้าคะ ผมรู้ว่าไม่มีสัญญาณ เครดิตโทรศัพท์หมดแล้ว ช่วยเติมเงินโทรศัพท์ให้ผม20หน่อย เร็วเข้า โชคดีที่เราติดตั้ง Wi-Fi ที่บ้าน ห้องนั่งเล่นของตระกูลหลิงช่วยเติมเงินโทรศัพท์ให้ผม20หน่อย เร็วเข้า 20คุณเจียนอาจมีความหมายอื่นอีกไหมอะไรนะไม่มีทางฉันต้องรีบแจ้งเรื่องนี้ให้คุณเจียนทราบฮัลโหลคุณเจียนเราเพิ่งทราบว่าภรรยาของคุณที่ทำงานของเธอโรงพยาบาลนั้นมีผู้บริหารจงใจปลดกี้ภรรยาของคุณ อะไรนะ พวกเขากักโบนัสภรรยาของผมหรือ ถ้าอย่างนั้นซื้อโรงพยาบาลนั้นให้ผม อะไรนะ พ่อของผู้อำนวยการเป็นผู้ประกอบการ เขาไม่ได้ขาดเงิน ซื้อบริษัทของพ่อเขา ด้วย ผมอยากจะเห็นว่าใครกล้าที่จะกักโบนัสภรรยาของผม คุณเซินนี่คือสิ่งที่คุณพร่ำพูดถึงว่าคือการพึ่งพาตนเองใช่ไหม มันช่างเป็นการเปิดหูเปิดตาสำหรับพวกเราจริง เอาอย่างนี้จูสิอย่าทำให้ตัวเองลำบากอีกเลยฉันจะควักเงินส่วนตัวจ่ายให้เพื่อจ่าย10,000นั้นให้คุณอย่าไรก็ตามเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นเขากัน ขอบคุณสำหรับความเมตตาของท่าน แต่ไม่จำเป็น ฉันจะจัดการด้วยตัวเอง ๆ คุณไม่ได้วางแผนที่จะขอความช่วยเหลือจากครอบครัวของคุณใช่ไหม ถูกต้องเลย จือซีทำไมฉันไม่เคยได้ยินคุณพูดถึงเรื่องนี้เลย แล้วครอบครัวเดิมของคุณล่ะ พวกเขา ลืมมันไปเถอะ ตามหลักเหตุผลแล้วลูกสาวถูกแต่งงานออกไปก็จริง แต่สำหรับเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ ถ้าคนในครอบครัวช่วยกัน มันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหม เรายังต้องคิดถึงเรื่องนี้อีกเหรอ ฉันเดาว่าครอบครัวฝ่ายแม่ของเธอ ก็คงเป็นแบบนั้นแหละ พวกเขากำลังลำบากทางการเงินและไม่มีเงินมากนัก ท้ายที่สุดแล้ว ลูกสาวของเขา ตอนนี้กังวลมากจน ไม่สามารถหาเงินมาได้แม้แต่10,000 หยวน คนชนชั้นล่าง ธนาคารเพื่อการเกษตรแห่งประเทศจีนโอนเงินเข้าบัญชี 800,000 หยวน 800,000 800,000 หยวน คุณเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหน ใครโอนเงินมาให้คุณ เป็นไปได้อย่างไรตอนนี้เงินดาวก็เพียงพอแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าเป็นจริงเชิญสามีของเธอจริงๆเหรอ ไม่ใช่โบนัส ทางโรงพยาบาล ดูเหมือนจะได้รับการโอนเงินด้วย 7,900 ดังนั้น The film แต่ was แสนนี้อาจจะเป็น translated and narrated by M Media. 800,000 หยวน คุณเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหน ตระกูลเซิน คุณไม่ควรโอนเงินนี้ให้เธอเลย พ่อเซินพ่อของเซินจือซีแม่เซินแม่ของเซินจือซี ฉันเพิ่งจะรู้สึกสงสารเด็กคนนั้นไม่ใช่เหรอ คุณเห็นด้วยตาตัวเองไม่ใช่เหรอ เพราะขาดเงิน10,000 หยวนนั้น ดูสิว่าลูกสาวของเรา ต้องลำบากแค่ไหน เธอสมควรได้รับมัน ฉันบอกคุณนานแล้วว่าฉันไม่เห็นด้วย เป็นเธอเอง ที่ยืนยันจะแต่งงานกับผู้ชายแท้จริงคนนั้น ดูตอนนี้สิ ดูชีวิตที่เธอเป็นอยู่สิโดยให้ผู้คนมากมายชาวในทุกประเทศหัวเราะเยาะเราชื่อเสียงของตระกูลเซินของฉันถูกทำลายจนหมดสิ้นเพราะเธอ เอาล่ะ มันผ่านมา3 ปีแล้ว คุณต้องการที่จะตัดขาดความสัมพันธ์พ่อลูกกับเธอจอลิงเหรอ ฉันสนับสนุนโครงการนี้ ฉันกำลังเตือนคุณอยู่ คุณไม่ได้รับอนุญาตเป็นการส่วนตัว ให้ไปบอกผู้ชายแท้จริงคนนั้น ให้ลูกสาวของเราเห็นอย่างชัดเจน ผู้ชายที่เธอแต่งงานด้วย ว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นคนแบบไหนท่าแท้ของเขา ก็ได้ มานี่สิ เปิดโทรศัพท์ของคุณ มาดูอีกครั้งเถอะ แผนกธุรกิจ ไม่จำเป็นต้องดำเนินการยื่นคำขอสินเชื่ออีกต่อไป ตอนนี้ ฉันต้องการชำระเต็มจำนวน
ตกลงคุณจะไม่รีบดำเนินการให้เสร็จหรือ ค่ะผู้จัดการ ผมไม่ได้ตรวจสอบผิดพลาด นี่คือฐานข้อมูลทรัพย์สินของเธอ นี่ เป็นไปได้อย่างไร เธอเป็นแค่ พนักงานออฟฟิศธรรมดา เธอเอาเงินที่ไหนมาซื้อบ้านเป็นเงินสดได้ เป็นไปได้ไหมว่า สามีของเธอ เจียงเซินโอนมาให้เธอ เป็นไปไม่ได้ คนนั้นไม่มีค่าพอ ที่จะขายตัวเองได้800,000 หยวนด้วยซ้ำ ไม่ใช่เขาอย่างแน่นอน ตอนนี้เขาไม่รู้เรื่องเลย เกี่ยวกับความคืบหน้าของรายการ เมื่อพิจารณาจากเรื่องนี้ ภูมิหลังครอบครัวของคุณเซิน ดูเหมือนจะไม่ใช่สิ่งที่เราจินตนาการไว้ จือซีนี่มาจากทางฝั่งแม่ของครอบครัวคุณเหรอ พวกเขาโอนมาให้คุณเหรอ แม่ของฉันโอนมาให้ฉัน เข้าใจแล้ว มันพิเศษตรงไหนกัน แค่800,000 เอง เทียบกับของครอบครัวเราแล้วคฤหาสน์หลังใหญ่ มันแทบไม่พอสำหรับเงินดาวน์เลยด้วยซ้ำ การทำธุรกรรมแบบนี้ไม่ได้น่าประทับใจอะไรเลยแผนกขายของเราจัดการการทายบ้านดูนับไม่ถ้วนในแต่ละวันยูนิตนี้โดยเฉพาะเป็นเทียนยูนิตที่แย่ที่สุดในบรรดาเหล่านั้น ไม่ว่าบ้านจะเก่าหรือเล็ก ฉันไม่สนใจจริงๆ ตราบใดที่ฉันได้อยู่ กับสามีของฉัน ฉันเชื่อว่า ฉันสามารถค่อยๆทำให้บ้านใหม่ของเรา เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ เกิดอะไรขึ้นมันเป็นแค่ยูนิตเล็กๆยังไม่เสร็จอีกหรือ ผู้จัดการคะนี่ทำรายการไม่ได้ค่ะ มีอะไรที่ไม่ถูกต้อง ระบบแสดงว่าคุณเซิน ถูกห้ามทำธุรกรรมนี้ ถูกห้ามทำธุรกรรมหรือ ห้ามฉันทำธุรกรรมเหรอ ทำไมถึงเกิดเรื่อง แบบนี้ขึ้นได้ ยังต้องถามอีกเหรอ เงินก้อนนี้ต้องมาจากแหล่งที่ไม่เหมาะสมแน่ๆ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เหตุผลที่คุณเซิน ถูกห้ามทำธุรกรรม เป็นเพราะปัจจุบันเธออยู่ภายใต้ ข้อจำกัดในการซื้อ คุณว่าอะไรนะข้อจำกัดในการซื้อหรือเราต้องพึ่งพาเธอคนเดียวหรือคุณแน่ใจนะว่าคุณไม่ได้ตรวจสอบผิดพลาด ผู้จัดการคะ ฉันได้ทำการ ยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกถึง3 ครั้ง มันคือข้อจำกัดในการซื้อค่ะ เป็นไปได้อย่างไร ข้อจำกัดในการสื่อหมายความว่าอย่างไร ให้คุณกำลังพูดถึงอะไร ข้อจำกัดในการสื่อหมายความว่า เธอเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์มากเกินไป และเธอไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อเพิ่ม อะไรนะ ไม่จริงหน้าคุณล้อเล่นหรือเปล่า บ้านโทลมๆของเธอในชนบทนั้น จะเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยเหรอ ถ้ามีแค่หลังนั้น หลังเดียว ข้อจำกัดในการซื้อก็เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นนอกเหนือจาก หลังที่เราไปดูมา บ้านในชนบท เธอต้องมีอสังหาริมทรัพย์อื่นๆอีก เป็นไปได้อย่างไรกันรีบไปตรวจสอบและหาคำตอบให้ชัดเจน ค่ะผู้จัดการ ฉันจะตรวจสอบทันทีค่ะ จือซีเธอไปซื้อบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ฉันยังไม่ได้ซื้อบ้าน นี่เป็นครั้งแรกที่ฉัน มาที่สำนักงานขาย พ่อแม่เธอ ซื้อให้เธอเหรอ ฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน พ่อแม่เธอ ซื้อให้เธอเหรอ คฤหาสน์ตระกูลเซิน คุณแอบซื้อบ้านให้จือซีเหรอ ฉันไม่ได้ซื้อมันให้เธอฉันซื้อมันไว้สำหรับเกษียณอายุของฉันเองมันแค่ถูกลงทะเบียนชั่วคราวภายใต้ชื่อของเธอเท่านั้นเอง ฉันรู้แล้ว คุณเป็นคนประเภทที่ ปากร้ายแต่ใจดี พอแล้วเลิกพูดถึงฉันได้แล้วคุณไม่ได้แอบให้เธอคุณพร้อมหรือยัง คุณกำลังพูดถึงอะไร ฉันไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้เธอเลยจริงๆ ก็ได้ ฉันจะไปทำอาหาร แผนกธุรกิจ คุณหาเจอหรือยัง จริงๆ แล้วเธอเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์กี่แห่งกันแน่1 ยูนิตหรือ2 ยูนิต1 ยูนิตไม่น่าจะทำให้ติดข้อจำกัดในการซื้อ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็น2 ยูนิตแน่ The ๆ มัน film พิเศษ was ตรงไหนกัน translated คฤหาสน์ที่ and ครอบครัวเราเป็นเจ้าของ narrated น่ะ by M เงินที่ Media ใช้ไปกับมัน สามารถซื้อได้4 หรือ 5 ยูนิตเลยนะ ผู้จัดการคะ ฉันเจอแล้วค่ะ รีบบอกฉันมามีทรัพย์สินกี่รายการที่อยู่ภายใต้ชื่อของเธอ คุณเสิร์นเป็นเจ้าของทั้งหมด 5 ยูนิต ทำไมถึงมีมากมายขนาดนั้น ไม่ใช่ 5 ยูนิต มันมากกว่า 500 ยูนิตค่ะ มากกว่า500ยูนิตเลยหรือเรซาระคุณคิดว่าฉันจะไม่ไล่คุณออกหรือ ไม่ใช่ค่ะ ผู้จัดการ สิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริงค่ะ ถ้าคุณไม่เชื่อดูสิ เอามานี่ให้ฉันดูหน่อย ดูตรงนี้ อสังหาริมทรัพย์ภายใต้ชื่อของคุณเสิร์น แค่เอกสารก็ยาวกว่า 50 หน้าแล้ว ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ ชัดเจนแจ่มแจ้ง 517 ยูนิต เป็นไปได้อย่างไร มันมีมากกว่า 500 ยูนิตจริง ใช่
คุณเซินคุณปิดบังเรื่องนี้จากพวกเราได้แนบเนียนจริง ไม่ ฉันไม่ได้ ฉันไม่เคยซื้ออสังหาริมทรัพย์ใดๆเลย ๆ แน่นอนว่าเธอไม่ได้ซื้อเอง ไม่ว่าคนธรรมดาจะรวยแค่ไหน ก็ไม่สามารถซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้มากมายขนาดนี้ ดังนั้นต้องมีใครบางคนแอบซื้อในชื่อของเธอ แล้วข้อนี้จะเป็นใครไปได้ การซื้ออสังหาริมทรัพย์จำนวนมาก ต้องอาศัยการได้รับข้อมูลส่วนตัวของเธอเป็นอันดับแรก และคนที่สามารถทำเช่นนี้ได้ ต้องเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุดกับเธอ นั้นก็ คุณกำลังจะบอกว่า คือเจียงเซินสามีของคุณเซินเหรอ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ สามีของฉันจะเอาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหน เขาเป็นแค่ชาวนาที่ไม่ได้เรื่อง เขาจะสามารถจัดการอสังหาริมทรัพย์กว่า500 แห่งได้อย่างไร ใครจะไปเชื่อ คุณเชื่อเหรอ นอกจากนี้ เขาเป็นคนที่แพ้ที่น่าสมเพชขนาดไหน ทุกคนก็เห็นกับตาตัวเองแล้ว คุณ ถ้าอย่างนั้นจะเป็นใครไปได้อีก คุณเสริญพื้นเพครอบครัวของคุณ ต้องไม่ธรรมดาใช่ไหม ดูเหมือนฉันจะเดาถูก ครอบครัวเดิมของคุณไม่ธรรมดาจริงๆ เรื่องเป็นแบบนี้ อสังหาริมทรัพย์กว่า500 รายการนี้ ถูกซื้อโดยครอบครัวเดิมของคุณเซิน เรามีข้อมูลอัปเดตล่าสุด คุณเซินสามีของคุณได้ออกไปแล้ว ตามข้อมูลที่ได้รับ จากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ เขาดูเหมือนจะตรงไปที่ บ้านพ่อแม่ของคุณ ทำไมเขาถึงไปบ้านพ่อแม่ของฉัน เรายังไม่แน่ใจ พวกเขาไม่ค่อยติดต่อกันหรือ ตั้งแต่เราแต่งงานกัน ครอบครัวของฉัน ไม่เคยเจอเขา แม้แต่ครั้งเดียว แม้แต่ตอนที่เราแต่งงานกัน พวกเขาก็ไม่ได้มา มีเพียงแม่ของฉันที่มาอย่างลับๆ ความสัมพันธ์ของพวกเขาแย่มาก เข้าใจแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าเขาจนตรอก และไปของเงินพ่อแม่ของคุณ รายละเอียดเฉพาะของอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้น สามารถหาที่อยู่ได้หรือไม่ ได้แน่นอน อย่างไรก็ตาม ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ ถ้าอย่างนั้น เรากลับไปก่อนเถอะ ไปดูว่าสถานการณ์ของเจียงเฉินเป็นอย่างไรกันแน่ อีกอย่างที่อยู่เฉพาะของอสังหาริมทรัพย์ เมื่อหาพบแล้วโปรดแจ้งให้เราทราบด้วย ตกลง เกิดอะไรขึ้นตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้ง คฤหาสน์ตระกูลเซิน คุณเจียงทำไมถึงมาที่นี่คะ ผมมาคุยกับพวกเขาเรื่องบางอย่าง ใครนะคุณนายคะ คุณเจียงมาถึงแล้วค่ะ เสี่ยวเจียง แม่ เขามาทำอะไรที่นี่ ฉันจะไม่พบเขา ดูสิ เสี่ยวเจียง รีบเข้ามา เชิญนั่งตามสบายเลยนะ ไปรินน้ำให้เสี่ยวเจียงหน่อยสิ ขอบคุณครับแม่ พ่อ เสี่ยวเจียง ทำไมจู่ตอ ถึงคิดมาเยี่ยมพวกเขาวันนี้ล่ะ จือซี่ล่ะ ทำไมเธอไม่มาด้วยกัน เธอยังอยู่ที่งานเทศกาล เทศกาลอะไรครับ ไม่มีอะไรมากหรอก ใกล้จะถึง เทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วไม่ใช่เหรอ พอถึงเวลานั้น พวกเธอทั้ง2 คนก็กลับมาด้วยกัน แล้วเรามาฉลองด้วยกันนะ ตกลง พ่อ แม่ วันนี้ผมมาที่นี่ เพราะผมอยากจะเชิญพวกคุณ ไปทานอาหารเย็นด้วยกันคืนนี้ เพื่อนของผม บางคนก็จะมาด้วย ท่าน ฉันแกแล้วขาและเท้าไม่คล่องแคล่วถนนในหมู่บ้านของคนเดินยาก ฉันพูดว่าถ้าฉันไป ฉันอาจจะล้มได้ง่าย เสี่ยวเจียง มีเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ครับมีเรื่องหนึ่ง ที่ผมอยากจะประกาศให้ทุกคนทราบ โดยเฉพาะจือซีเธอต้องทนทุกข์มามาก ตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่อยู่กับผม นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะมอบชีวิตที่ดีกว่าให้เธอ ดีมากเลย แค่ลูกมีความตั้งใจแบบนี้ พวกเราก็ดีใจแล้ว ๆ การโน้ว่าเพรีรีมีประโยชน์อะไร แสดงสิ่งที่จับต้องได้ให้เราเห็นหน่อย ผู้ชายคนหนึ่งที่แม้แต่ความมั่นคงในการงานพื้นฐานก็ยังไม่มี คุณจะสามารถมอบชีวิตที่ดีกว่าให้เธอได้อย่างไร คุณดูหรือไม่ว่าลูกสาวของฉัน ต้องทนทุกข์ทรมานมากแค่ไหนที่ต้องอยู่กับคุณมาตลอดหลายปีนี้
ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปออกไป เอาล่ะ เอาล่ะ ห้องไลฟ์สด เกิดอะไรขึ้นข้างใน ทำไมเขาถึงถูกไล่ออกมา เขาคงไป ที่บ้านพวกเขาเพื่อขอความช่วยเหลือ ทำให้พวกเขาโกรธจัด และถูกไล่ออกมาทันที ที่รัก สามีของฉันส่งข้อความมาหาฉัน เขาพูดว่าอะไรนะ เขาบอกให้ฉันรีบกลับไปพักผ่อน พาฉันไปคืนนี้ เพื่อไปทานอาหารนอกบ้านในเมือง บอกว่าเพื่อนเลี้ยง ไม่ต้องเสียเงิน เพื่อนเหรอ เขาไปหาเพื่อนมาจากไหน ของแบบเดียวกันย่อมรวมกัน คนประเภทเดียวกันย่อมคบหากัน มันชัดเจนอยู่แล้ว ก็แค่กลุ่มคนที่ว่างงานและเกียจคร้านเหมือนกัน เป็นพวกคบไม่ได้ จือซีคืนนี้เธอจะไปกับเจียงเซินไหม ดูเธอสิ คฤหาสน์ตระกูลเซิน อารมณ์ไม่ดีแบบนี้ ใจเย็นนนไว้ ใจเย็นๆ คืนนี้ เธอจะไม่ไปจอลิงลิงเหรอ The Bye. film was translated แน่นอน and ว่าฉันจะไป narrated ฉัน by อยากจะเห็นให้ M ชัดเจน Media. ว่าพวกเป็นกินของเขาเหล่านั้น เป็นอย่างไร อย่าโกรธเลยนะ ห้องไลฟ์สด จือซีคืนนี้เธอจะไปกับเจียงเซินไหม ฉันต้องไปแน่นอน นี่เป็นครั้งแรก สามีของฉันแนะนำเพื่อนให้ฉันรู้จัก ในฐานะภรรยา ฉันไม่สามารถทำให้เขาเสียหน้าได้แน่นอน ก็แค่พวกคบไม่ได้ นานเลี้ยงอาหารค่ำแบบนี้ มีอะไรน่าไปนักหนา ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็น พวกที่คบไม่ได้ที่คุณพูดถึง ฉันก็ยังต้องไป คุณเซินที่อยู่เฉพาะของอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้น ถูกค้นพบแล้ว ถ้าอย่างนั้นจะรออะไรอยู่ล่ะ ฉันแนะนำว่าเราควรออกเดินทางเดี๋ยวนี้ คุณไม่ได้คิดจอริงใช่ไหมว่า บ้านเหล่านี้ถูกซื้อโดยสามีของเธอ ใช่ไหม แม้ว่าโอกาสจะน้อยมาก ความเป็นไปได้นี้ก็ยังมีอยู่ เราจำเป็นต้องตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเหรอ เธอย่อมอาศัย ครอบครัวของเธอเพื่อให้ได้มา อย่าลืมว่ารายการของเรากำลังสืบสวนคู่ของอีกฝ่าย สามีของเธอก็เป็นแค่ คนโง่เง่าโดยสิ้นเชิง คุณ ท่านสุภาพสตรีทั้งหลาย การโหวตครั้งสุดท้ายสำหรับรายการนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ไปกันเถอะ เพื่อทำการค้นหาครั้งสุดท้าย อพาร์ตเมนต์ เราไม่มีรหัสผ่าน เราจะเข้าไปได้อย่างไร คุณเสริญลองดูไหมคะ ฉันเหรอ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใคร ซื้อบ้านหลังนี้ ฉันจะลองได้อย่างไร อาจจะเป็นวันเกิดของคุณหรือเปล่า คุณจำได้ไหม เมื่อวานนี้โทรศัพท์มือถือที่ถูกค้นพบจากบ้านของคุณ รหัสผ่านคือวันเกิดของคุณ พิธีกรคะคุณคิดมากเกินไปแล้ว คุณเชื่อจอริงหรือว่า ไอเจียงนั่น ซื้อบ้านหลังนี้ให้เธอ เราจะรู้ถ้าเราลองดู ฉันรู้จักที่นี่ เป็นหนึ่งในย่านที่พักอาศัยระดับไฮเอ็นด์ที่สุด มันแพงอย่างไม่น่าเชื่อ แม้ว่าเราจะขายเจียงเฉินไป ฉันเกรงว่าเขาจะไม่มีปัญญาซื้อ แม้แต่โถส้วมเดียวที่นี่ เป็นไปได้อย่างไร โดยพบสิทธิ์ผู้ดูแลระบบประตูถูกปลดล็อกแล้ว นี่ มันเปิดออกจริงๆ เป็นไปได้อย่างไร ไม่น่าจะเป็นไปได้ ที่จริงแล้วนี่ เจียงเสริญสื่อให้เธอ ทุกคน ถึงแม้ว่า แม้แต่ฉันก็ยังไม่อยากจะเชื่อเรื่องนี้ แต่ฉันเกรงว่ามันเกือบจะเป็นความจริงแน่นอน ว่านี่คือสามีของคุณเสริญ เจียงเสริญเป็นคนซื่อ เป็นไปได้อย่างไร เขาเอาเงินมาจากไหน มาซื้อบ้านราคาแพงขนาดนี้ เข้าไปดูข้างในกันก่อนเถอะ นี่คือ สถานที่ที่เขาเก็บภรรยาน้อยไว้จริง มีเมียน้อยเหรอ มีเมียน้อยอะไร ๆ คุณเสินคุณยังไม่เข้าใจอีกหรือ สามีของคุณเจียงเฉินขอเงินอย่างหน้าไม่อาย จากครอบครัวของคุณ และซื้อบ้านหลังนี้
และยิ่งไปกว่านั้น ฉันคิดว่านี่ไม่ใช่ครั้งเดียว เรื่องนี้เกิดขึ้นมากกว่า1 หรือ 2 ครั้ง เพราะว่าไม่เช่นนั้น ครั้งสุดท้ายที่เขาปรากฏตัว เขาคงไม่ถูกไล่ออกไปใช่ไหม คุณกำลังพยายามจะพูดอะไรกันแน่ สิ่งที่ฉันหมายถึงคือ สามีของคุณใช้เงินของครอบครัวคุณ เพื่อเลี้ยงดูผู้หญิงข้างนอก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เจียงเฉินคนนี้ใบหน้าที่แท้จริงเบื้องหลังของเขา ช่างน่ารังเกียจจริงๆ ฉันถ่ายทำรายการนี้มานานมากแล้ว และฉันไม่เคยเจอ ผู้ชายที่อุกอาจเช่นนี้ หลักฐานชัดเจน สามีของคุณเสินเจียงเฉินมีความผิดฐานนอกใจ สามีของฉันนอกใจเหรอ ในที่สุดก็ถึงบ้าน ฉันเหนื่อยมาก คุณ พวกคุณเป็นใครกัน เข้ามาในบ้านของฉันทำไม บ้านของคุณเหรอ เห็นไหม ฉันเดาถูก เธอคือภรรยาน้อย คุณเสิร์นหลักฐานชัดเจนแล้ว สามีของคุณกำลังมีชู้กับเธอจริงๆ พวกคุณพูดเรื่องไร้สาระอะไรกัน พวกคุณทั้งหมดบุกรุกเข้ามาในบ้านของฉัน พวกคุณต้องการอะไรกันแน่ คุณรู้ตัวบ้างไหม ว่าคุณกำลังพูดอะไรอยู่ คุณกล้าถือว่าที่นี่ เป็นบ้านของคุณเองเลยใช่ไหม สามีของคุณช่างอุกอาจจริงๆ จะเสียเวลาพูดกับเธอทำไม พิธีกรรีบประกาศผลเร็วเข้า การท้าทายของคุณเซินล้มเหลวแล้ว ฉันขอโทษคุณตกรอบแล้ว ตอนนี้ผ่านรายการนี้ คนทั้งประเทศได้เห็นแล้ว สิ่งที่คุณอ้างอยู่เสมอว่าเป็นผู้ชายที่รักครอบครัว และเขาเน่าเฟยเบื้องหลังเพียงใด แต่งงานกับผู้ชายแบบนี้ และคุณยังกล้ามาเข้าร่วมรายการอีกหรือ ฉันรู้สึกอับอายแทนคุณ รายการเหรอ ไม่มีทาง คุณเจียงถูก ภรรยาของเขารอบลงทะเบียนเข้าร่วมรายการ แต่เมื่อดูจากปฏิกิริยาของพวกเขาแล้ว ตัวตนของคุณเจียง ยังไม่ถูกเปิดเผย ฉันคิดว่าคุณเข้าใจผิดแล้ว ที่นี่เป็นที่ที่ฉันอาศัยอยู่คนเดียวมาโดยตลอด บ้านหลังนี้ ฉันเป็นคนเช่า คุณเช่ามันเหรอ ถูกต้องแล้ว ฉันแค่ไม่คาดคิดว่า เจ้าของบ้านจะเป็นเจียงเฉิน อะไรนะ คุณต้องการให้ผมแสดง สัญญาเช่าบ้านให้ดูไหม ผมควรพิสูจน์ให้คุณเห็นไหม พูดถึงเรื่องนี้แล้ว พวกคุณกำลังทำอะไรกัน เรา ฉันขอโทษ พวกเราขออภัยที่รบกวนคุณ The film was translated and narrated by M Media. พวกเราคงมาผิดทาง ขอโทษพวกเราจะออกไปทันที ถ้าอย่างนั้นผมคงไม่ไปส่งพวกคุณ เชิญตามสบาย เราต้องรีบแจ้ง คุณเจียงเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเร็ว โรงแรม ตลอดหลายปีที่ผ่านมาคุณต้องทนทุกข์กับความอายุติธรรม เส้นทางนี้ฉันเลือกเอง ในเมื่อฉันได้ลงนามในข้อตกลงการไม่เปิดเผยข้อมูลแล้ว ก็ต้องปฏิบัติตามโดยธรรมชาติ นับจากนี้ไปไม่จำเป็นต้องมีความลับอีกต่อไป ตัวตนของคุณรวมถึงการมีส่วนร่วมที่คุณได้ทำเพื่อประเทศชาติผมเป็นตัวแทนของอาเซียคืนนี้จะประกาศอย่างเป็นทางการให้โลกได้รับรู้เชิญมา ได้โปรด คุณเจียง คุณกำลังพยายามโทรออกเหรอ พวกเราได้ติดตั้ง ระบบป้องกันความปลอดภัยบางอย่างในพื้นที่ มีสัญญาณรบกวน หากคุณต้องการโทรออก คุณสามารถออกไปนอกโรงแรมได้ การทำให้คุณเจียงต้องย้ายเป็นเรื่องที่ว่าอย่างยิ่งไปเดี๋ยวนี้และถอดอุปกรณ์ออก
ครับผมจะจัดการทันที คุณหลี่ทำไมคุณถึงสุภาพขนาดนี้ อย่าทำให้สหายของเราตกใจ ผู้คนสมัยนี้คุณเจียน ผมไม่ได้พูดถึงคุณ ภรรยาครับคุณอยู่ไหน ฉันเพิ่งเลิกงาน ฉันจะไปถึงเดี๋ยวนี้ รถรายการ ฉันกำลังจะไปทานอาหารนอกบ้านกับสามี ฉันต้องขอโทษจริง สามีของคุณโทรเรียกให้คุณไปโดยเฉพาะเลยเหรอ ฉันพนันได้เลยว่าเขากำลังเล็งให้คุณไปจ่ายบินใช่ไหม คนนี้มันจน ดังนั้นพวกเขาจึงทำทุกอย่าง ต่างจากคุณเซาและดิฉัน งานที่เราเข้าร่วมในคืนนี้ ล้วนเป็นงานเลี้ยงระดับสูง เป็นเรื่องยากที่คุณเสิร์นจะมาเยือน เมืองนี้เพื่อบันทึกรายการ เป็นเพียงโอกาสที่จะได้ออกไปทานอาหารข้างนอกในเมืองใหญ่ อาจจะเป็นบาร์บีคิวหรืออะไรทำนองนั้น นั่นก็ค่อนข้างดีเช่นกัน ไปเป็นเจ้าภาพกันเถอะ ให้คุณเฉาและดิฉัน พาผู้ชมไปเปิดโลกทัศน์ และแสดงให้พวกเขาเห็นว่าแวดวงของผู้มีอำนาจและร่ำรวยเป็นอย่างไร หากเป็นเช่นนั้นจริง ทีมงานผลิตของเราก็ได้รับประโยชน์จากการมาของคุณอย่างแน่นอน เป็นเรื่องยากที่จะมีโอกาสอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ เราจะรออะไรอยู่ ไปกันเดี๋ยวนี้เลย ที่รักทำไมคุณถึงมาถึงช้าจัง คุณร้องให้ทำไม ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น ฉันแค่คิดว่าคุณทำงานล่วงเวลามากเกินไป คุณกำลังทำให้ตัวเองเหนื่อยล้า โรงพยาบาลนั้นมันแย่จริง ๆ ที่ทำให้ภรรยาของผมทำงานหนักขนาดนี้ ๆ อย่าพูดเหลวไหล ที่รักคุณไม่ได้บอกว่าจะพาฉันไปทานอาหารเย็นข้างนอกเหรอ มันอยู่ที่ไหน ฉันมองไปรอบๆที่นี่ และไม่มีร้านอาหารเลย นี่ไม่ใช่เหรอ คุณหมายความว่าเราจะกินที่นี่เหรอ ที่รักคุณบ้าไปแล้ว ที่นี่คือโรงแรมที่หรูหราที่สุดในเมือง ปกติแล้วจะต้อนรับแต่เจ้าหน้าที่เท่านั้น มันมีราคาแพงมาก พวกเราหาเงินได้ แค่นั้นเองใน1 เดือน เราควรประหยัดหน่อย ได้โปรดอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยเลยนะ คุณเจียงครับ ผมมีบางอย่าง จะบอกคุณคือ ฉันจะเข้าไปข้างในก่อน เธอเป็นเพื่อนของคุณเหรอ ฉันคิดว่างั้นนะ งั้นตอนที่คุณบอกฉันว่าจะแนะนำเพื่อนของคุณ เธอเป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหรอ ฉันเข้าใจแล้วที่รัก ในเมื่อเราได้กินที่นี่แล้ว ก็ถือว่าได้อานิสงส์จากคนอื่น อย่าไปสร้างปัญหาให้ใครทีหลังนะ ได้ เอาละฉันจะฟังคุณ ไปกันเถอะเราควรเข้าไปข้างในด้วย ขออภัยยกเว้นนักข่าว ห้ามบุคคลอื่นถ่ายทอดสดและถ่ายทำ นี่ ให้พวกเขาเข้ามา ท่านผู้อำนวยการสถานีท่านมาทำไม The film was ฉันจะพลาด translated and โอกา narrated สสำคัญ by เช่น M นี้ได้อย่างไร Media. ไม่ต้องกังวลผมจัดการเรียบร้อยแล้ว เราไม่เพียงแต่ต้องถ่ายทอดสดเท่านั้นแต่คุณยังต้องถ่ายทอดให้แพร่หลายด้วย หน่วยงานระดับสูงได้ตัดสินใจแล้วว่านาลิงคืนนี้จะถูกถ่ายทอดไปทุกประเทศ ท่านผู้อำนวยการสถานี ที่นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมเพิ่งได้รับแจ้งเช่นกัน เจตนาของผู้ใหญ่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะคาดเดาได้ เข้าไปข้างใน รอก่อน พวกคุณ2 คน มีสิทธิ์อะไรมาอยู่ที่นี่ คุณเสิร์นที่นี่ไม่ใช่ ที่คุณควรอยู่ ฉันขอแนะนำคุณด้วยความหวังดี คุณควรจะเข้าใจว่าฉันหมายถึงอะไรใช่ไหม คุณเป็นใคร พวกคุณไม่รู้จักพวกเราหรือ แต่พวกเราค่อนข้างคุ้นเคยกับ ภูมิหลังและนิสัยของคุณ รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ สามี เราไปกินที่อื่นกันเถอะ จะเปลี่ยนทำไม เราจะกินกันตรงนี้แหละ ฉันไม่ได้บอกคุณไปแล้วหรือ คืนนี้ ฉันจะเลี้ยงอาหารคุณข้างนอกรอหน่อยนะ แปลกจริง เสียงของคนผู้นี้ทำไมถึงฟังดูคุ้นเคยกับฉันมาก ฉันบอกคุณแล้วคุณเสียสติไปแล้วหรือไง ถ้าคุณอยากจะออกไปกินข้าวข้างนอก ไปที่ร้านซาเซียนเดลิเคซี่กล้าดียังไงมาตามพวกเรา เข้ามาในนี้ คุณเจียง นี่เป็นการพบกันครั้งแรกของเรา แต่แล้วทุกคนก็ชัดเจนมาก่อนว่าคุณเป็นคนแบบไหน เพื่อเห็นแก่ภรรยาของคุณคุณเจียง คุณควรจะซื่อสัตย์และเหมาะสม ไปยังที่คุณควรอยู่ ที่ไหน ที่ฉันควรไป ถ้าคุณอยากได้ยินความจริงก็ได้ คนจนก็ควรอยู่ใน ที่ของคนจน
ในโรงแรมนี้คุณ จะดูไหมเขาพวกเท่านั้น คุณเฉาอย่าทำเกินไปหน่อยเลย เราจะไปแล้วแค่นั้นแหละ สามีคะสิ่งที่เธอพูด อย่าเก็บมาใส่ใจเลยนะคะ เราอาจจะจน แต่เราจะจนแล้วขาดความทะเยอทะยานไม่ได้ ไปกันเถอะ คุณจะไปไหน แม่กับพ่อ มาที่นี่ทำไมคะ คุณต้องไปทำใช้ที่ดีที่คุณเลือกมาเขาอ้างว่าเขาเชิญพวกเรา ให้มาทานอาหารร่วมกันเพื่อเฉลิมฉลอง แล้วเกิดอะไรขึ้น เขาวิ่งหนีไปโรงนาเลี้ยงตอนหน้าหัวหน้าเจ้านายของใครบางคนพูดแบบนี้ ไม่ใช่ก็เราจะสร้างปัญหาใหญ่ ให้กับตระกูลเซนของเรายิงแข่งทื่ออยู่ตรงนั้นทำไมรีบกลับบ้านกับแม่และฉันเดี๋ยวนี้ พ่อ มีคนเยอะแยะไปหมดที่นี่ พ่อช่วยให้เกียรติเจียงเฉินหน่อยได้ไหม หน้าตาของเขาถูกโยนทิ้งไปหมดแล้วหรือตัวเขาเองก็ไป คุณคิดว่าจะออกไปง่ายย่อยๆอย่างนั้นหรือ ผมขอรายงานว่ามี บุคคลนิรนามจากชนบทอยู่ที่นี่ ต้องสงสัยว่าเป็นองค์ประกอบที่ผิดกฎหมาย หลิวอี้ฉันให้เวลาคุณ10 วินาที เพื่อพาคนของคุณออกไปจากที่นี่ ท่านคือ ทำไมฉันยังต้อง บอกคุณเป็นครั้งที่2อีก สามี ท่านประธานผมจำท่านไม่ได้ ผมตาบอดไปแล้ว ผมขอโทษครับท่านประธาน อะไรนะ ท่านประธาน สามีคะคุณ เข้าใจผิดไปหรือเปล่า เขาเป็นแค่ญาติจนตอของท่านประธาน คุณเองเป็นคนบอกฉันเอง หมดเวลา10 วินาทีแล้ว พรุ่งนี้ไปที่แผนกการเงิน เพื่อรับเงินเดือนของคุณ คุณคิดว่าฉันล้อเล่นกับคุณหรือ เขาคือท่านประธาน เขาจะเป็นท่านประธานได้อย่างไร อาจจะ เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด เป็นเรื่องจริง คุณเจียน ในที่สุดผมก็ได้พบท่าน ศาสตราจารย์หยาง คุณ ท่านครับกงชินนั้นที่บ้านของท่านถ้วยที่แซ่บแปลงฟันหลังจากการประมาณเดือนครึ่งระดับมืออาชีพของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าของขวัญแห่งชาติปลอมอย่างแน่นอน แต่เป็นของจริงคลื่นไหลครามของขวัญแห่งชาติเป็นสมบัติของชาติอันล้ำค่า แม้แต่ของปลอมก็มีมูลค่า3 ล้าน และถ้วยนั้น แท้จริงแล้วคือของกำนันแห่งชาติของจริง ถ้าเป็นเช่นนั้น สิ่งของเหล่านั้นในบ้านของพวกเขาเหล้าเมาไถที่ใช้ทำอาหาร ก็ต้องเป็นเหล้าของจริงด้วย ลิ้นชักที่เต็มไปด้วยกุญแจรถ อสังหาริมทรัพย์กว่า500 แห่ง และอีกทั้งเหรียญเกียรติยศที่ซ่อนอยู่ในผนัง ด้านหลังภาพวาดทิวทัศน์นั้นเป็นไปได้ไหม พวกเขาไม่ได้บอกว่าเหล้าเมาไถนั้น ได้รับมาจากญาติจนตอในชนบทของเขาหรือ ฉันคือคนที่พวกคุณเรียกว่าญาติชนจากชนบท สุภาพบุรุษสูงวัยท่านนี้ ฉันเคยพบท่านมาก่อน ท่านยังอุตส่าห์มา เพื่อตามหาเจียยงเฉินโดยเฉพาะ เป็นไปไม่ได้ คุณไม่มีโอกาสจะแน่นอน ที่จะได้พบเขา และยิ่งไม่มีโอกาสที่จะโต้ตอบกับเขาเลย ทำไม ถ้าเขาคือ สามี ผมขอโทษผมไม่ควร ไปออกรายการโดยไม่บอกคุณ ไม่เป็นไร สามีคะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำความเคารพจิงเฉินเสาหลักของประเทศชาติในช่วงระยะเวลาของข้อตกลงการรักษาความลับได้มีส่วนร่วมต่อประเทศชาติ169 ฉบับและมอบให้กับประชาชนงานนับล้านตำแหน่งความสำเร็จของเขายิ่งใหญ่มากขอประกาศมอบเหรียญเกียรติยศระดับชาติเหรียญเกียรติยศสูงสุดยิงสลุด สามี นี่เป็นเรื่องจริง Film เหรอ was translated and ฉันไม่ได้บอก narrated คุณ by เหรอ M Media. ว่าฉันจะแนะนำเพื่อนให้คุณรู้จัก เป็นอย่างนี้นี่เอง พวกเราเข้าใจเขาผิดไปหมด ทั้งหมดไม่ใช่คุณ นี่คือครอบครัวธรรมดา ท่านผู้อำนวยการสถานีพวกเราก็สับสนมากเช่นกัน จิงเฉินเพื่อประเทศชาติคุณได้อดทนต่อความยากลำบากมากมาย ฉันไม่ได้ทนทุกข์อะไรมาก มันก็แค่ ภรรยาของผมจือซี
ต้องทนทุกข์กับความคับข้องใจมามากในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ คุณเทียนและภรรยาของเขาพวกเขาเหมาะสมกันอย่างแท้จริงเรามาคุยกันไปกินกันไปดีกว่า โอ้ล่ะ เชิญ ที่รัก มื้อใหญ่ที่คุณสัญญาว่าจะพาฉันไปกิน แท้จริงแล้วคืองานเลี้ยงรับรองของรัฐ คุณแค่บอกฉันว่านี่ถือเป็นการทานอาหารนอกบ้านหรือไม่ คุณทำได้ดีมากเจียงเฉิน คุณอยากโดนตีเหรอ มานี่สิ คุณผิดไหม ที่รักผมผิดไปแล้ว พวกเราเป็นครอบครัวธรรมดาจริง